นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องนะครับผม My Golden Blood EP ที่ 11เลยแค่2 ตอนสุดท้ายนะ EP น่าจะเป็น Final EP แล้วต้องบอกเลยว่า Final EP บัตรขายหมดนะครับผมโอ้ฉันบิวของฉันมาตั้งนานกับคู่นี้จอร์จกวินในที่สุดคู่นี้สักเซสแล้ววันนี้เพิ่งปล่อยตัวตุ๊กตาออกมาด้วยนะครับผมก็น้องชื่อกวินสลีย์น่ารักมากเป็นแบบเพนกวินบวกกับน้องกิสลี่หมู่กับหมีกิสลี่เนี่ยเป็นจอร์จนะครับผมส่วนกวินก็คือกวินไงกวินก็เป็นเพนกวินแล้วก็เป็นรวมร่างกันแล้วก็มีลูกบาสอยู่บนหัวน่ารักมันเลิศมากแล้วตัวอักษรก็สวยด้วยนะครับผมบอกเลยว่าตัวอักษรของเขาที่เขาคิดขึ้นมาคือแบบเลิศมากนะเป็นแบบว่าคือมันเป็นเหมือนแบบคนนึงตัว J ใช่ป่ะมันก็จะเป็น J อย่างงี้อีกคนนึงเป็นตัว G มันก็แบบหันหลังชนกันเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามก็เดี๋ยวไปรีวิวตุ๊กตาใน TikTok ละกันแต่วันนี้เรามารีวิวแล้วก็รีแคปนะครับกับซีรีส์นะครับรีแอคชั่นมัวหมดละรีแอคชั่นกับรีแคปนะครับผมกับซีรีส์เรื่อง My Golden Blood ก่อน EP ที่ 11นะเรื่องราวความสนุกสนานเลยเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนอื่นขอบคุณก่อนนะทาง GMTV ที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับกับ My Golden Blood ครับ EP ที่ 11 ไปตอนนี้ถ้าคิดว่าคุณจะต้องไปอยู่บ้านใครผมต้องเป็นคุณทาร่านี่แหละที่ผมไว้ใจที่สุดแต่ถ้าเธอจับนักกันมาลงโทษได้ตามกฎฉันจะให้เธอได้พบกันอีกและคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งทาร่าเลี้ยงเลือดสีทองไว้กล้วยไม่ใช่เพราะปกป้องแต่เลี้ยงไว้ฆ่าตอนอายุ21 ปีต่างหากตองไม่รอดแน่ช่วยด้วยเสียใจด้วยนะคุณทาร่าคืนพระจันทร์เต็มดวงเรื่องของคุณเหรอคะใช่พวกแวมไพร์ต้องการเรื่องผมพวกมันบอกว่าเรื่องผมเป็นโกลเด้นบลัดแวมไพร์ฉันบอกแล้วฉันว่านะทาร่าฆ่าพ่อแม่เหมือนที่ฉันคิดไว้ชัวร์เลยอย่าร้องนะลูกเด็กดีของแม่
อย่าร้องลูก อ๋อกินเลือดพ่อแล้วถึงรู้ว่าเลือดพ่อไม่ใช่โกลเด้นบลัดแน่เลย เป็นเลือดของลูก ถือนโยบายไม่กินเลือดใคร ทำเองซะหมด อย่าทำอะไรฉันเลยอะฉันกลัวแล้วอะหยุดนะ เด็กคนนี้เป็นโรคเลือดออกง่ายหยุดยาก ยังไงฝากดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ ได้เลยค่ะคุณทาร่า ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเงินสนับสนุน ขาดเหลืออะไรก็แจ้งมาร์กได้เลยนะคะ หลังจากนี้มาร์กจะเป็นคนดูแลทุกอย่างให้ ค่ะคุณทาร่า เดี๋ยวฉันพาตองเข้าไปข้างในก่อนดีกว่านะคะ ไปลูกไป เด็กคนนี้เป็นโกลเด้นบลัดหน้าที่ของเธอคือต้องดูแลเด็กคนนี้จนอายุครบ 21 ปี 21 ปีแล้วครับ ใช่ เขาเป็นมนุษย์คนสำคัญที่ฉันอยากจะให้เธอปกป้อง หน้าที่เดียวของเธอต่อจากนี้ คือต้องปกป้องตอง ตอง ทำได้ใช่ไหม ครับคุณทาร่า ผมจะดูแลและปกป้องเด็กคนนี้ ด้วยชีวิตของผมครับ เสียใจด้วยนะ เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นครอบครัวใครหรอก แต่เธอเกิดมาเพื่อฉัน คุณทาร่า ฉันคือเจ้าของเลือดทุกหยดในตัวเธอ คุณคิดจริงๆเหรอว่า ถ้าคุณอายุ 21 คุณจะเป็นอิสระจริง น่าเสียดายถ้าเธออยู่เฉยๆอีกไม่กี่วัน เธอก็จะได้จากโลกนี้ไปแบบ ไม่ต้องรับรู้ความจริงที่เจ็บปวด ที่ผ่านมา คุณไม่ได้หวังดีกับผม คุณแค่อยากได้เลือดผม แค่นั้นเองเหรอครับ เธอน่าเอ็นดูก็จริงนะแต่จะให้ทำยังไงได้ ฉันไม่ยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสร้างมา เพราะพลังที่กำลังจะหมดไปของฉัน คุณมันก็ไม่ต่างอะไรจากพวกแวมไพร์เร็วๆที่หวังจะเอาเลือดผม ต่างสิ ฉันอุตส่าห์ปล่อยให้เธอโตมาถึงตอนนี้ ถ้าเป็นคนอื่น มันคงอดใจไม่ไหวกัดคอเธอไปตั้งแต่วันแรกนะโชคดีที่ฉันรู้ความลับที่คนอื่นไม่รู้ ถ้าตองอายุ 21 ปีครบเมื่อไหร่ ตองไม่รอดแน่ ไม่จริง อย่ามาโกหก ใกล้วันเกิดเธอแล้วนะ
หายใจให้เต็มที่นะตอง ผมเล่นรายมาก มาร์คจะกลับมาช่วยผม เขาจะรู้เรื่องความจริงทุกอย่าง มาร์กเนี่ยนะจะเชื่อคำพูดเธอ เขาจะเชื่อผมเพราะมันคือเรื่องจริง แต่ฉันคือคนที่ชุบเลี้ยงเขา และดูแลเขาเหมือนแม่ เขาไม่มีวันเชื่อคำพูดเธอหรอกตอง ถ้าอย่างนั้นมึงก็ปล่อยให้ตองตายหาไปแล้วกันหลับหูหลับตาเป็นหมารับใช้แบบเนี้ยมึงก็แหกตารอดูวันที่ทาร่าสูบเลือดแฟนมึงจนหมดตัว แล้วก็ไปฆ่าแวมไพร์ตัวอื่น นี่คือโอกาสสุดท้ายของตองนะมึงต้องกำจัดทาร่าซะ ฉันชอบประตูนี้มากเลยเขาใช้เป็นรูป3 เหรียญ ช่วยผมด้วย เงียบๆดิทุบให้มือแตกเองก็ตายอยู่ดี มาร์ค เข้าไม่ได้ครับคุณมาร์คถอยไป มาร์คคุณทาร่าขังผมไว้ เขาจะฆ่าผมมาร์คทาร่าต้องการโกลเด้นบัตเขาจะกินเลือดผมมาร์ค คุณทาร่าเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกตอง ไม่จริงอะมาร์คเขาแค่รอให้ผมอายุครบ 21 แล้วพลังของโกลเด้นบัตจะมีพอสำหรับฆ่าแวมไพร์ตัวอื่นมาร์คคุณเชื่อผมใช่ไหมเราต้องรีบหนีแล้วมาร์ค มาไม่ยืนยันความ ก่อน จริ ที่ ง คุณทาร่าจะมา แล้วมาค่อยเล่นละครต่อ อยากจะหนีไปไหนเหรอ คุณทาร่าครับ เรื่องที่ตองพูด เมื่อพลังของโกลเด้นบลัดกำลังจะหมดลง ร่างกายของมนุษย์ก็จะมีผลข้างเคียงเป็นอาการคลุ้มคลั่งดิเรชันแบบนี้แหละ ที่หนูฉันบ้าแล้ว ใจเย็นๆตอง ฉันรู้ว่าสมองเธอกำลังปั่นป่วน แต่เธอต้องตั้งสตินะ และจำให้ได้ ว่าฉันเป็นคนปกป้องเธออยู่ ไม่จริง ไม่จริงนะมาร์คคุณจะฆ่าผม เธอคิดว่าฉันจะทำอย่างนั้นกับตองลงเหรอ มาร์ค ฉันขอโทษนะที่ต้องขังตองไว้แบบเนี้ยเพราะว่าฉันกลัวว่าเขาจะร้อนจนทำร้ายตัวเองหรือไม่ก็หนีไปจนฉันไม่สามารถปกป้องเขาได้เธอก็เห็นนี่ว่าอาการหลอนเขารุนแรงขนาดไหน กลายเป็นอาการหลอนไปซะละ มาร์ค อืม เชื่อผมใช่ไหม เป็นฉันก็ไม่เชื่อหรอก อืมไม่เชื่อทาร่านะหมายถึงไม่เชื่อทาร่า ตองเพ้อเจ้อไปจริงๆนะครับ มามันดูแบบ ผมฝากคุณทาร่าดูแลด้วยนะ ทำให้ทาร่าตายใจก่อน คนรักของเธอ ก็เหมือนคนในครอบครัวฉันนั่นแหละ ตอนนี้ผมจับตัวประกันได้แล้วครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไหนคุณบอกว่าจะดูแลผม ไหนบอกว่าเชื่อใจผมไงมาร์คถ้าคุณออกไปตอนนี้ เราจบกัน เพื่อปกป้องเธอ ฉันต้องปล่อยก่อน ฉันต้องดำเนินการตามแผนก่อน มาร์คมาร์ค ให้นายกันช่วยว่ะ แล้วตองเขาจะป่วยแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าโกลเด้นบัตอายุครบ 21 ปี ขอโทษที่ไม่ได้บอกเธอก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่เป็นไรครับ นี่ก็เป็นครั้งแรก
ที่ผมได้ดูแลโกลเด้นบัตต่างจากคุณทาร่าที่เจอมาหลายคนแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกโกลเด้นบัตทุกคนก็มีอาการแบบนี้แหละเดี๋ยวก็หาย แล้วตอนนี้คนอื่นเขาอยู่ที่ไหนแล้วครับ ฉันส่งเขาไปอยู่ต่างประเทศเพื่อความปลอดภัย พ้นจากมือฉันไปโกลเด้นบัตทุกคนก็จะไม่ต้องเจ็บปวดเพราะพวกเราอีก ฉันส่งเขาไปอยู่ในที่ที่ดีที่สุดนะ นรกค่ะ สวรรค์ค่ะความ แน่ใจเหรอครับ ว่าพวกเขาปลอดภัยดี ตั้งคำถาม ฉันแน่ใจ ตัวปลอม นิยามคำว่าปลอดภัยสำหรับผมกับคุณ มันคงต่างกันเกินไปหน่อย คุณทำอะไรมาร์กอะ ตามมา ทาร่าส่งคุณมาใช่ไหม ผมยอมตายดีกว่าถ้าร่วมมือกับคนแบบนั้น คุณคิดว่าผมลืมเรื่องที่คุณฆ่าต้นกล้าแล้วเหรอ ผมรู้ว่าคุณยังโกรธผมเรื่องต้นกล้าอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ไปกับผมตอนนี้ทาร่าก็จะฆ่าคุณด้วยจะเอายังไง เลิกลังเลได้แล้ว มาร์คกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคุณอยู่ ผมเชื่อคุณมาตลอด นักกันมันบอกอะไรกับเธอ เขาก็แค่บอกผม ว่าโกลเด้นบัตคนอื่นอยู่ที่ไหน โอ้ไปขุดหลุมมาดูเองเลย จะได้เชื่อ ก็เธอก็เชื่อมัน มันกำลังปั่นหัวเธออยู่เธอรู้ไหม เขาไม่ได้ปั่นหัวผมหรอกครับ เขาแค่บอกความจริงผม ว่าจริง ๆ แล้วอะคุณเป็นคนยังไง คนนั้นบัตรทุกคนหลังจาก 21 ปีก็โดนทาร่าฆ่าก็โดนฝังไว้ที่นี่ คุณรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย ถ้ากูบอกไปแล้วใครจะเชื่อ ทาร่ากำจัดทุกคนที่ขวางทาง กูต้องการแก้แค้นทาร่าที่ทำให้เพื่อนกูตายเพราะโกลเด้นบัตแก้แค้นมึงเคยกินเลือดของกองกันใช่ไหม มีแค่มึงคนเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยกูต่อสู้กับทาร่าได้ เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยให้คำมั่นกับฉันว่าเธอจะพักดีกับฉันเพียงผู้เดียว นั่นมันก่อนที่ผมจะรู้ความจริงทุกอย่างไงครับ ฉันแข็งแกร่งก็เพราะว่าฉันต้องปกป้องพวกเราทุกคน ถ้าเธอต่อต้านก็เท่ากับว่าเธอกลายเป็นศัตรูของพวกเราทั้งหมด แค้นใจไปก็เท่านั้นแหละมาก เพราะตอนนี้ ชีวิตของปองอยู่ในมือฉัน ผิดแล้วล่ะครับ ชีวิตของตอง อยู่ในมือนักการต่างหาก ไปจับตัวพวกมันมา นี่เป็นแบบพวกมือดีของทาร่าใช่ไหมอ๋อเป็นแวมไพร์ที่มีแผลได้ เดี๋ยวไหนบอกจะรอมาร์กไง คุณ ก็ถ้าผมไม่พูดแบบนั้น คุณจะยอมมากับผมหรือไง
จะทิ้งม้าไว้กับทาร่าแบบนั้นนะ มาเขาบอกให้มาช่วยคุณ ส่วนเขาไม่ต้องสนใจ จะให้หนีไป2 คนได้ไงเล่านี่จอด ผมบอกให้จอดไง ผมจะกลับไปช่วยม้า เอ้ย น่ารำคาญเงียบๆดิ เออ คนที่ฆ่าคนตายง่ายๆอย่างคุณเนี่ยมันจะไปเข้าใจเลยวะ พอได้ละในเมื่อมาคิดว่าตัวเองเอาตัวรอดได้ คุณจะกลับไปเป็นภาระให้เขาทำไม นี่คุณเชื่อใจมาจริงๆหรือเปล่า ตองนักกันจะพาคุณไปอยู่ในที่ปลอดภัย ไม่ต้องห่วงนะ คุณเชื่อผม หนีไปกับนักกันซะ แล้วผมจะไปหาคุณในวันที่ทุกอย่างจบลงแล้ว ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือไปกับผม ต้องมีซีนนี้ต้องมีซีนถอดเสื้อ โดนทำร้าย โชว์หุ่นนิดนึง เธอพาตองไปซ่อนไว้ที่ไหน คิดที่ดีแต่มา เธอก็รู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อยู่ที่นี่ปลอดภัย ผมไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นน่ะ เป็นห่วงมาร์กเหรอ คุณกลับไปช่วยม้าหน่อยได้ไหม ผมช่วยมาร์กไม่ได้หรอก แต่ไม่ต้องห่วง ผมส่งคนไปช่วยเขาแล้ว อ๋อ ใช้พลังสะกดจิตแน่เลย อ๋อสะกดจิตแมวไป เลิศ ความสามารถหลากหลายจัง ชอบ ตามไป มันจะพาเราไปเจอคนขึ้นบัตร อ๋อ ทาร่าก็รู้ทันว่ะ ก็คือปล่อยให้หลุดออกไปง่าย เดี๋ยวฉันไปดูเองหลบไปก่อน ม้า ๆ หรือว่าโกลเด้นบัตคนก่อนเป็นแฟนของ เป็นคนรักของนี่เหมือนกันนักกัน รีบหนีเถอะ เดี๋ยวมากันเป็นขบวนจ้ะ
ตองเป็นห่วงผมขนาดเนี้ยคุ้มนะ โอ๊ย ใครสั่งให้คุณทำอะไรเจ๋งๆแบบนี้เนี่ย โอ๊ย ผมไม่ดีใจหรอกนะถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมา ตองกดเบาๆหน่อยผมล้อเล่นวันนี้ผมเจ็บเป็นแล้วนะคุณ ไม่เป่าตัวเองอะเป่า ไม่ พูด ได้ พูดไป เพราะคุณทำเพื่อเราหรอกนะ ก็ที่ผมทำทุกอย่าง ก็เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันนะ แล้วเสียใจเรื่องทาร่าหรือเปล่า เสียใจก็เสียใจ แต่ผมผิดหวังมากกว่าแต่ผมก็โกรธมากเพราะที่ผ่านมาผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย สิ่งที่คุณทาร่าทำมันผิด ต่อให้คนที่ถูกทำร้ายไม่ใช่ตอง ยังไงผมก็ไม่โอเคกับการที่ต้องสังเวยคนเล่นบัตรอยู่ดี ขอโทษนะ เพราะหลักการ ที่ทำให้คุณต้อง หลัก รู้ค การ วามจริ เขา ง คือแวมไพร์ไม่ฆ่าคนไง มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ผมไม่อยากทำร้ายใครทั้งนั้น ผมอยากปกป้องมนุษย์ แล้วผมก็อยากปกป้องคุณ ต่อให้พวกเราจะต้องหนีไปเรื่อยๆ แต่ถ้าผมได้อยู่กับคุณนะผมก็ยอม เป็นเพราะดาวสักตัวหรือเปล่า ฉันกลัวมากเลยอะตกลงต่อจะกันแวมไพร์ไหม หรือว่า จะกินโกลเด้นบลัดจนกลายเป็นมนุษย์ อันนี้ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่เพราะขนาดทาร่ากินโกลเด้นบลัดมาก็ไม่เป็นมนุษย์ถูกไหมแต่ก็ป่วยเป็นเจ็บเป็น ป่วยได้ มัน แต่ไม่รู้ว่าการเป็นแวมไพร์ต้องให้ทาร่าทำให้เป็นแวมไพร์หรือว่าใครก็ทำเป็นแวมไพร์ก็ได้ นี่น้องทำไมแบบน้อยอย่างนี้เนาะแบ่งให้กินสักหยด1-2 หยดน่าจะแผลหายกลิ่นเลือด นี่ให้จะหวานกันได้อยู่เหรอ โอ้ตายฉันจะบ้าทาร่าก็วิ่งตามไม่เจอฉันว่างงไปหมด ตามไปจะเจอไหมสรุปตกลงแป๊บๆก็คือวันเกิดแล้วแหละอุ้ยชอบมาแบบเกาหัวเหมือนเลี้ยงแมวอะ มึงเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะมาร์ค ทำไม่ได้ ผมฆ่าตองไม่ได้ แต่ทางเดียวที่เราตกลงกันไว้ คือตองต้องตาย มันต้องมีทางอื่นสิ ทางไหนก็ได้ที่ตองไม่ต้องตาย ที่กูยอมให้มึงพาตองหนีมาเพราะมึงขอกูไว้ ว่าอยากอยู่กับเขาก่อนจะจากกัน ผมทำไม่ได้ สักวันทาร่าก็ต้องหาเจอ ไม่มีใครหนีทาร่าได้ สักวันหนึ่งเรื่องของพวกมึงก็ต้องจบ ความตายของตองคือทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ และถ้ามึงไม่ทำนะเดี๋ยวกูทำเอง มอนเล่นดีมาก ถ้ามึงไม่ทำกูทำเอง คุณเคยคิดหรือเปล่า
ว่าสักวันหนึ่งคุณจะมีครอบครัวแบบนั้น ก็มีแค่คุณทาร่าเนี่ยแหละ ที่เป็นเหมือนครอบครัวคนเดียวของผม ผมเลยไม่คิดที่จะสร้างครอบครัวอื่น แต่ตอนนี้ตองคือครอบครัวคนเดียวของผม ไว้ลองมาสร้างบ้านหลังเล็กๆ อยู่ด้วยกัน มีห้องหนังสือเล็กๆ ที่ผมชอบ ส่วนคุณก็เอาของเก่าๆพวกนั้นมาไว้ด้วยกันก็ได้ ถ้าเป็นบ้านหลังเล็กอะเก็บของสะสมผมไม่หมดหรอกนะ ผมจะทำอาหารให้มากินทุกวัน ทุกมื้อจนประมาณจะเบื่อเลย สลับกันก็ได้ เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญเลยตอง ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันก็พอ ผมอยากรู้เหมือนกันนะ ว่าอนาคตของผมกับมาร์คจะมีอะไรรออยู่ ความตาย เปลี่ยนเป็นฆ่าทาร่าได้ไหมไม่ฆ่ามาร์คหรือว่าทาร่ายังมีพลังเยอะมาก แม้จะแบบอ่อนแอก็ตาม ถ้าคุณเลือกมีพลังพิเศษอะไรสักหนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไร หยุดเวลา ทำไมอ่ะ ผมอยากหยุดเวลาตอนนี้ ผมจะได้อยู่กับตองตลอดไป ผมเองก็อยากอยู่กับมาร์คเป็นนาน แล้วตองอะ ๆผมอยากเป็นอมตะจะได้อยู่กับมาร์คตลอดไป ไม่ว่าตองจะแก่ไปแค่ไหน ผมก็จะอยู่กับตองตลอดไป ผมจะอยู่ข้างตอง เพราะว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นของตอง ทำไมไม่มีใครเสนอออปชันการเป็นแวมไพร์ซึ่งว่าแวมไพร์มันไม่ได้เป็นง่ายๆใช่ไหมโอ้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 ลูกเรามันได้จริงลูกมันเป็นฝ่ายลุกตลอดจริงลูกเรามันฝ่ายลุกตลอดจริง ก็เกิดมาเพื่อเป็นของมาร์คเหมือนกัน เตรียมเลยเตรียมเลยเฮ้ยไม่หรอกแค่นี้แหละอ่ะแค่นี้ก็พอละแม้จะอยากได้อีกก็ตามแต่พอละพอตายแผ่นดินไหวออกมาได้แผ่นดินไหวจะออกชุดนี้เลยไม่ได้ โอ้ยนานมาก
โอเคสงบละแผ่นดินไหวหายละ แบบนี้เหมือนทดลองอยู่ก่อนแต่งเลยเนาะแล้วที่ผ่านมามันต่างกันยังไงล่ะก็ต่างกันที่ครั้งนี้ ผมกับตองได้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกลัวอะไร ไม่มีอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำอยากทำอะไรก็ทำเลย ก็เป็นแหวนตีมขดลวด ของมันไว้ก่อน ตีม หนามกุหลาบ ไม่คิดจะลงทุนกับผมเลยเหรอเขาเรียกสไตล์เด็กๆไม่เดี๋ยวผมจะหาแหวนที่ดีกว่านี้มาให้มาร์คไหมทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะตอง อีกไม่นาน ทุกอย่างมันก็จะจบหมดไม่มีหรอกผมรู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง ฉันว่าตองก็รู้ตัว ตองไม่ได้เด็ก ทุกอย่างมันจะจบ เมื่อผมตาย ถ้าผมตายใช่ไหม ได้ยิน สักวันทาร่าก็ต้องหาเจอ ไม่มีใครหนีทาร่าได้ สักวันหนึ่งเรื่องของพวกมึงก็ต้องจบ ความตายของตอมคือทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ และถ้ามึงไม่ทำนะเดี๋ยวกูทำเอง ผมไม่อยากให้มาร์คลำบากใจครับไม่ต้อง ไม่เลย เราจะไม่เป็นไร เราสองคนจะหนีไปด้วยกันมนุษย์อย่างผมอะสักวันหนึ่งผมจะต้องตายก่อนไม้ก็ดี ถ้าการตายของผมมันจะทำให้เรื่องทุกอย่างจบผมว่าทำให้มาปลอดภัย ผมก็ยอม เราจะให้ผมทำร้ายตองเหรอ ฮะ ฉันฆ่าตัวตายก็ได้อะ จะให้ผมฆ่าตองนั้นเหรอ คุณก็ให้นักการทำสิ ผมรู้ว่านักการทำได้ ก็แค่ปล่อยให้นักการจัดการผมแล้วยังไงอะตองจะทิ้งผมไว้บนโลกใบนี้คนเดียวเหรอตองทิ้งผมไป ชีวิตผมจะมีความหมายอะไรอะผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าชีวิตของผมเกิดมาเพื่อปกป้องคุณแล้วถ้าตองไม่อยู่แล้วผมจะทำยังไงมันต้องมีทางออกสิจะปกป้องตอง มีใครช่วยคิดเวย์การเป็นแวมไพร์ขึ้นมาหน่อยได้ไหมทำไมถึงไม่มีเวย์นี้ฉันไม่เข้าใจ ถึงทาร่าจะไม่อยู่แล้วอะก็จะมีแวมไพร์ตัวใหม่ที่จะฆ่าผมอยู่ดี ผมจะปล่อยให้มาร์ค
ปกป้องผมตลอดไปไม่ได้นะ เพราะความรักของเราอะจะออกมาสวยงามแบบวรรณกรรมที่เราเคยอ่านอะใครจะไปคิด จะออกมาเป็น tragedy แบบเนี้ย ถ้าผมต้องใช้ชีวิตแบบไม่มีต่อ ผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกัน ผมจะเลือกทางจบของพวกเราเอง มากหมายความว่าไงอะจะให้ผมหนี แล้วปล่อยให้คุณไปสู้กับพวกทาร่าเนี่ยนะ มันเป็นทางเดียวที่ผมไม่ต้องฆ่าต่อ คุณบอกว่าเราจะหนีไปด้วยกันไง ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่แค่ผมรู้ว่าคุณปลอดภัยมันก็พอแล้วหนีไปให้ไกลนะแล้วจะกลับมา แต่เราไม่ได้ตกลงไว้แบบนี้ ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง แล้วใครพาไป ตั้งนานไม่เจอจะมาเจอวันนี้ เอาสิอ่ะโอ้ยเรื่องมันก็มีความเบียวอยู่นะ ฉันก็ต้องทนดูต่อไป เราขึ้นมา ในนั้นการก็สะกดจิตไม่ได้เลย ทันทีอ๋อทุกคนกินเลือดทุกคนกินเลือดต่อไปแล้ว เลยมีพลังในการต้านสะกดจิต เฮ้ย ทีนี้รู้หรือยังว่าฉันทำอะไรได้บ้าง เพื่อสิ่งที่ฉันต้องการเป็นคนดูที่ทั่ว ไม่มีครับคุณทาร่า ใครเอาไป อ๋อให้ขับรถไปเอง คุณไม่มีวันได้สิ่งที่คุณต้องการหรอก ทำไมชอบทำอะไรที่มันวุ่นวายแบบเนี้ย ถึงพวกเราจะไม่ตาย แต่เวลาเจ็บ มันก็เจ็บไม่แพ้มนุษย์ใช่ไหมฮะบอกมาว่าตองอยู่ที่ไหน ให้คุณทรมานมากแค่ไหน คุณก็ไม่มีวันได้เลือดสีทองหรอก ถ้าฉันตัดปากนายไป ก็คงหิวใครไม่ได้อีกต่อไป เอาเลย ตองกลับมาเองจ้ะนี่ซีรีส์แล้วเป็นอย่างนี้ แวมไพร์ผู้มีพลังแข็งแกร่งที่สุด เจอสี่คนนี้จับ ทุกอย่างก็จะจบใช่ไหม ปวดหัว ต้องอย่าทำแบบนี้ นี่ก็สู้อะไรไม่ได้เลยนะกันจะอ่อนแอเลย เ
ผมจะยอมไปกับคุณ ผมขอแค่ปล่อยมาร์คไป แล้วห้ามทำร้ายเขาอีก เธอตัดสินใจได้ฉลาดดี ตอง ผมขอร้อง ขอโทษนะแต่ผมว่าแบบเนี้ยมันดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้ว ไม่เป็นไรนะมาร์คแค่ช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับคุณ คุณก็คุ้มค่ามากพอแล้ว ผมอยากมีอนาคตกับคุณ แต่ผมรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อะไรต่อใช้ชีวิตที่เหลือ แทนผมทีนะ ไปได้แล้ว งงมากสู้พวกนี้ไม่ได้เลย งงไปหมด สู้ลูกน้องแล้วนักกันได้เป็นโหลๆสู้บริการพวกนี้ไม่ได้ จบหงุดหงิดหงุดหงิด ฉันรู้ไม่ต้องว่าพลังเลือดของเธอมันจะทำให้ชีวิตอมตะของแวมไพร์ทุกตัวต้องจบลงถึงเวลาแล้วทุกท่าน การเฉลิมฉลองอันศักดิ์สิทธิ์ของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วสิ่งนี้มันจะเวิร์กจริงๆเหรอครับ ไม่ว่ายังไงมันก็จะได้ผลครับ เพราะมันเป็นทางรอดเดียวของพวกเรา มาร์คกำลังมา คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก พวกเธอไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย ฉันไม่จากที่เห็นตัวอย่างนะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าวางแผนกันมาแล้วทำให้คนดูอย่างพวกเราหงุดหงิดวางแผนกันมาแล้วว่าให้เป็นวิธีแบบนี้คงจะมีเวหนึ่งที่เป็นทางออกที่เลือกไว้แล้ว ไม่ใช่เวของการที่ว่าคุณหนีไปให้ไกลที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นแผนที่ตอนที่พูดออกไปอ่ะเหมือนให้นักกันน่ะไว้ใจว่าเป็นแบบนั้นให้นักกันตายใจแบบไม่รู้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าฉันจะปล่อยให้ตองหนีไปอะไรเงี้ยซึ่งคนฉลาดอย่างนักกันนะคงรู้แล้วว่าหนีไม่พ้นเดี๋ยวก็ตายหมู่ถูกไหมเราเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นการที่มาทำแบบนี้เพื่อให้นักการไว้ใจหรือเปล่าว่าตองจะหนีไปสุดท้ายให้ตองกลับมาแล้วก็ให้พวกเขาแบบสมยอมโดนจับเพราะจริงๆแล้วมันน่าจะเก่งกว่าพวกบริการอะเธอเข้าใจปะสุดท้ายก็คือโดนทำร้ายโดนจับแล้วก็สุดท้ายให้ตองเอาตัวไปแลกนะแล้วตัวของมาร์กกับนักการเนี่ยเดี๋ยวมาร์คคงจะไปบอกแผนกับนักการแล้วค่อยไปเตรียมตัวกันสู้กันใน EP หน้าอะไรเงี้ยก็คงจะมีแผนคืออาจจะแบบให้ตัวของตองโดนจับไปก่อนอย่างน้อยๆยังไงตองก็มีเวลาอีก 2-3 วันในการเตรียมตัวเพราะว่าเขายังไม่ถึงวันเกิดตอนนี้เนาะแล้วพอถึงเวลาที่แบบทำพิธีอะไรเงี้ยอาจจะมีการเหมือนกับทาร่าดื่มเลือดก่อนแล้วก็แบ่งเลือดกันก็เป็นไปได้ว่าเหมือนแบบคนที่ได้ดื่มเลือดคนแรกหรือคนที่ดื่มเลือดแบบทั้งหมดก็อาจจะเป็นคนที่พลังสูงสุดก็ได้อะไรเงี้ยตามกฎเกณฑ์ของแวมไพร์แล้วก็ไม่รู้นะแล้วก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเอาจังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่คนที่เป็นระดับหัวอยู่ตรงนั้นทั้งหมดก็เป็นจังหวะที่2คนนี้จะบุกเข้าไปแล้วก็เอาชนะแล้วก็อาจจะกลายเป็นเหมือนยึดอำนาจทาร่าขึ้นมาเป็นของตัวเองและคิดว่าสุดท้ายอาจจะเป็นไปได้ว่านักการจะเป็นหัวหน้าคนใหม่แล้วตัวของตองกับตัวของมาร์คจะออกหนีไปอยู่ด้วยกัน2คนแต่ทีเนี้ยมันก็ติดนิดนึงว่าเรื่องพยายามจะบอกทาร่าเก่งมากขนาด2คนยังไม่กล้าไปสู้ทาร่าตรงๆเลยแสดงว่าขนาดทาร่าที่พลังอ่อนแอแล้วเนี่ยยังมีพลังสูงกว่าทั้ง2คนอีกนะครับผมก็เลยเป็นการที่ทั้ง2คนยังไม่กล้าเข้าไปสู้ตรงๆก็เป็นไปได้ว่า
2 คนสู้ไม่ได้แต่อาจจะมีแผนอื่น หรือเป็นไปได้ว่าตอนที่ไปบุก EP หน้าเนี่ยก็จะแพ้เหมือนกันแล้วสุดท้ายต้องยอมสละเลือดตัวเองให้2 คนนี้ดื่มหรือว่าต้องให้ตัวของมาร์คดื่มเพื่อมีพลังมากขึ้นแล้วก็สู้กับทาร่าชนะแต่ทีเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าปลายทางมันจะเป็นแบบไหนด้วยความรักเนาะด้วยความเป็นความเบียวของซีรีส์วายรู้สึกว่าการที่มีคนหนึ่งอยู่ไปอมตะและอีกคนหนึ่งจะตายจากไปเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่เวิร์กสำหรับการเขียนพล็อตวายนะในความเป็น GMTV มันต้องจบแบบแฮปปี้ถูกปะถ้าจบแบบนั้นมันจะ tragedy ไปหน่อยคือมันไม่แฮปปี้มันต้องมีคนหนึ่งแก่ตายแน่นอนถูกปะกับอีกอันนึงคือการดื่มเลือดของ Golden Blood ก็ไม่ทำให้กลายเป็นมนุษย์เพราะทาร่าเคยดื่มมาแล้วก็ไม่เป็นมนุษย์มันมีวิธีเดียวคือต้องทำให้ตองกลายเป็นแวมไพร์เท่านั้นหรือตองเป็นอมตะเท่านั้นหรือไม่ก็ตองตายมี2 เวย์ตอนนี้คือตองตายไปเลยกับตองเป็นแวมไพร์ซึ่งตองตายไปเลยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะเลือกเวย์นี้ถูกไหมก็ไปสู้กันขนาดนั้นก็ตองก็ต้องรอดแหละแต่จะรอดแบบไหนรอดแบบมีชีวิตอยู่กับไปแล้วไปแก่ตายหรือรอดแบบเป็นแวมไพร์ตรงเนี้ยคือน่าสนใจแต่ทีนี้คืออะไรเรารู้สึกว่าเงื่อนไขการเป็นแวมไพร์ซีรีส์เรื่องนี้ไม่เคยให้เหตุผลเลยว่าการเป็นแวมไพร์เป็นยังไงเรารู้แค่เงื่อนไขเดียวคือทาร่าเป็นคนทำให้มีแวมไพร์ทาร่าเป็นคนทำให้ตัวของมาร์คเป็นแวมไพร์ซึ่งเราไม่รู้ใช้วิธีไหนและเราก็ไม่รู้ว่าแวมไพร์คนอื่นๆทำให้คนทั่วๆไปเป็นแวมไพร์ได้หรือเปล่านอกจากทาร่าคนเดียวตรงนี้ก็เลยน่าสนใจว่าถ้าทาร่าเป็นเหมือนราชินีทำให้ทุกคนเป็นแวมไพร์ทุกคนก็เลยต้องเกรงกลัวทาร่าเลยไม่ยอมที่จะแบบสลับบัลลังก์หรือไม่ยอมจะเสียอำนาจไปหรือต้องมีพลังสูงอยู่ตลอดเวลาก็เป็นเหตุผลที่เขาต้องคอยเติมโกลเด้นบัตให้กับตัวเองตลอดเวลาถ้าเป็นแบบนั้นจริงมันอาจจะต้องหลอกล่อให้ทาร่าดื่มเลือดตองก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้ตองแล้วก็รีบไปช่วยตองจากตรงนั้นคือถ้าดูดเลือดหมดก็คงตายถูกไหมฮะแต่คือเหมือนกับให้ดูดเลือดแค่ประมาณหนึ่งเพื่อให้ตัวของตองกลายเป็นแวมไพร์แล้วจังหวะนั้นตัวเองค่อยเข้าไปสู้กับทาร่าหรือฆ่าทาร่าทิ้งมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยคือเดาไม่ออกเพราะเราไม่รู้เงื่อนไขไงว่าการเป็นแวมไพร์มันเป็นไปได้ยังไงแต่มองว่าเวที่มันจะจบและสวยสุดนะคือตองต้องเป็นแวมไพร์ถ้าเป็นเวอื่นเนี่ยมันก็จะมีอีกเวนึงคือตองแก่ตายแต่ก็จะไม่ได้สวยมากแต่ถ้าตองเป็นแวมไพร์เนี่ยสวยสุดแล้วก็เป็นแวมไพร์คู่กันไปเลยเป็นแฟนกันไปเลยรักกันไปเลยอะไรแบบนั้นก็จบไปนะหรือถ้าเวทราเจดี้คือตายคู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคงไม่ใช่ก็เลยคิดว่ายังไงตองก็เป็นแวมไพร์แต่ยังนึกไม่ออกว่ามันจะมาอีหลอบไหนที่ตองจะเป็นแวมไพร์ได้อะไรเงี้ยคิดว่าถ้าสมมติว่ามาร์คสามารถทำให้ตองเป็นแวมไพร์ได้ตัวมาร์คเองมันคงทำไปแล้วแต่คือไม่เคยเห็นมีพูดเรื่องนี้กันเลยหรือไม่เคยเสนอออปชันนี้กันเลยจนรู้สึกว่าตกลงมาก็ทำให้ตองเป็นแวมไพร์ไม่ได้ใช่ไหมทำไมถึงไม่เคยคิดวิธีการแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยจริงๆถ้าแบบมาทำให้ตองเป็นแวมไพร์ได้นะจบง่ายๆเลยเนี่ยดูดเลือดตองไปทำให้ตองเป็นแวมไพร์ทาร่าก็เอาต่อไปไม่ได้แล้วจบคือก็เลยแบบงงตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็จะมีความแบบเนิร์ฟการลดพลังของตัวตองพลังของตัวม้ากับตัวนักการลงให้แบบสู้บอดี้การ์ดไม่ได้ก็อาจจะพอมีเหตุผลที่จะช่วยแถให้นิดนึงว่าด้วยบอดี้การ์ดเนี่ยอาจจะดื่มยาสังเคราะห์ที่ตัวของทาร่าคิดขึ้นมาทำให้ตัวของเขาไม่ต่อพวกบอดี้การ์ดพวกนี้ต่อต้านพลังของนักการสะกดจิตไม่ได้นักการก็อาจจะสู้ไม่ได้เนาะด้วยกำลังแรงอาจจะสู้แรงของนักการเนี่ยสู้แรงของมาร์คไม่ได้อยู่แล้วแต่มาร์คเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากโหล้มทั้งกองได้แต่สู้พวกนี้ไม่ได้ถึงจะโดนยิงจริงก็ต้องแบบก่อนแล้วก็ต้องดูสู้ได้บ้างแต่ไม่โหโดนต่อยเตะยุมยำเลยถึงจับไปแขวนเลยคือมันแบบมันเหมือนมาร์คโดนกดพลังลงโดนเนิร์ฟพลังลงไปเขาเรียกว่าเนิร์ฟนะสับเนิร์ฟเช่นเหมือนกับแบบอยู่ดีๆคุณเอาก็อดซิลล่านะครับผมไปสู้กับใครดีก็อดซิลล่ามาสู้กับซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยปกติเลยก็อดซิลล่าเนี่ยต้องสมมติซูเปอร์แมนต้องชนะก็อดซิลล่าอยู่แล้วแต่พอสู้กันให้มันสูสีก็เลยลดพลังซูเปอร์แมนลงอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูมันสูสีกันมันเขาเรียกว่าการเนิร์ฟก็เลยคิดว่าไม่รู้ว่าคนเนิร์ฟพลังของตัวของมาร์คลงไปหรือเปล่าให้ดูแบบแบบดูกระจอกลงไปเลยทันทีที่ก่อนนั้นดูเก่งมากอันเนี้ยไม่เข้าใจคือถึงจะบอกว่าคือมันไม่ใช่การยอมมันไม่ใช่อยู่ในแผนแน่ๆเพราะว่าถ้านับถึงจังหวะตอนที่ไปช่วยตองแล้วเอาให้นักการพาหนีแล้วตัวเองยอมโดนจับมันคือการที่ตัวเองห่วยสู้ไม่ได้ก็ถ้าเหตุผลแถอีกช่วยก็จะเป็นไปได้ว่ากลุ่มบอดี้การ์ดของทาร่าเนี่ยก็มีพลังสูงพอๆกับตัวของมาร์คเหมือนกันไม่ใช่ลูกกระจอกแต่แค่ทาร่าไม่ได้เลี้ยงเป็นลูกคนสนิทเฉยๆเลี้ยงเป็นบอดี้การ์ดก็อาจจะเป็นฟิลแบบนั้นก็ได้ก็ให้เหตุผลที่ช่วยได้ประมาณหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าไงคือต้องยอมรับว่าบทมันมีความไม่มีเหตุผลเยอะมีพล็อตโฮลเยอะมีความเบียวๆเยอะนะ
โอเคแต่มันก็แลกกลับมาด้วยการที่แบบโอเคก็เป็นแวมไพร์ที่โรแมนติกเป็นแวมไพร์ที่โอ้โหหวานมากแต่ก็ต้องชมว่าในพาร์ทของความแบบโรแมนติก2คนเข้ากันได้ดีมากมันดีอ่ะมันคู่นี้มันเคมีดีอ่ะมันก็เลยตรงนั้นแต่มันจะ EP นี้เป็น EP ที่พี่แอมดูแล้วแบบเอาจริงเหรออย่างนี้เหรอนะมันมีความเยอะไงมันมีความแบบหงุดหงิดระหว่างดูจะชอบอยู่แค่พาร์ทเดียวคือพาร์ทโรแมนติกโอ้โหในอ่านก็คือแซ่บมากจะบ้าตายอะไรกันนักกันหนา2คนนี้โอ้โหเคมีโคมันดีมาก2คนก็นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะแบบพูดถึงนะผมว่าไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าพี่แอมรู้สึกว่ามันแบบบทมันมีความหลุดอยู่ว่ามันเหตุผลพอมันไม่ชัดพอเราคนดูมันจะมีความหงุดหงิดเนี่ยแบบทำไมสู้มันไม่ได้วะทำไมถึงแบบมาร์กมันสู้ไอ้พวกวอดี้การ์ดพวกนี้ไม่ได้อะไรจะขนาดนั้นอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ทำให้เป็นแวมไพร์ไปเลยเนี่ยมันจะมีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวตลอดเวลาว่าทำไมซึ่งเรื่องไม่ได้บอกเราเลยว่าทำไมเพราะอะไรนะก็เลยเหมือนเราก็เลยหงุดหงิดดูไปแล้วก็หงุดหงิดนะฮะโอเคแต่ก็ EP นี้ประมาณนี้ครับผมก็ทุกคนรู้ความจริงแล้วก็รู้ว่านักการเป็นคนช่วยทุกคนไว้นักการเป็นคนโอเคแต่นักการแค่มีข้อต่อรองว่าฉันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกแล้วไม่อยากให้ทาร่าเก่งไปมากกว่านี้ฉันต้องล้างแค้นทาร่าให้ได้คำว่าล้างแค้นทาร่ามันทำให้พี่แอมติดใจนิดนึงว่ามันมีประโยชน์นึงที่นักการพูดเหมือนกับแบบฉันเคยรู้เรื่องนี้ดีมาก่อนฉันรู้ความรู้สึกของมาร์คดีมันเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วคนก่อนที่เคยโดนดูดเลือดไปก็เป็นคนที่นักการชอบเป็นคนที่นักการรักอะไรเงี้ยก็แล้วกันก็เลยแค้นแล้วก็หาโอกาสที่จะล้างแค้นทาร่าก็รู้สึกว่าฉันต้องรอบนี้อย่างน้อยๆทาร่าต้องไม่ได้ดื่มเลือดตองคือยังไงก็ได้ต้องไม่ได้ดื่มเลือดหรือถ้าไม่ได้ดื่มเลือดมันมีโอกาสที่ชนะทาร่าขึ้นมาไงแต่ถ้าดื่มเลือดอะไรก็แพ้ถูกป่ะงั้นอย่างน้อยๆต้องห้ามถูกดื่มเลือดงั้นวิธีเดียวกันที่จะหนีทาร่าได้และให้ทาร่าหมดโอกาสคือต้องฆ่าตองทิ้งก็เลยไปตกลงกับม้าแบบนั้นคือเป็นการล้างแค้นทาร่าไงว่าสุดท้ายรอบนี้เกจะไม่ได้เลือดสีทองไปก็จะเป็นสิ่งที่ตัวของนักการวางแผนไว้ว่าต้องเป็นแบบนั้นคือนักการก็คือแบบมีแผนเลยว่าต้องห้ามทาร่าดื่มเลือดตองเด็ดขาดประมาณแบบนี้ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมาจากความแค้นเนาะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือมันมีการพูดว่านักการฆ่าตัวของต้นกล้าไปเนาะซึ่งนักการดูมีหน้าตาเสียใจนะซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้ตั้งใจแค่ผลักออกไปแรงหน่อยก็เลยทะลุเลยจริงๆไม่ตั้งใจจะฆ่าอาจจะฟีลแบบนั้นก็ได้นะฮะผมก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันรวมถึงการที่ว่าEP นี้จะเห็นความสามารถของนักการที่โหสะกดจิตถึงขั้นแมวได้ก็เลิศอยู่นะครับผมก็รู้สึกว่าโดยรวมประมาณนี้ก็อย่างหนึ่งที่อยากจะชมคือตัวของม่อนเล่น EP นี้ดีมากเล่นเก่งความรู้สึกคือแบบเล่นแล้วอินไปกับตัวบทของม่อนมากๆเลยแต่ส่วนพาร์ทโรแมนติกเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าลูกของเรานั้นคุณกวินเนี่ยก็คือเขาก็คือลุกไม่หยุดเหมือนกันลุกหนักเหมือนกันเป็นแบบว่าเป็นโพขวาใส่รุกแล้วกันรุกตลอดฉากโรแมนติกเนี่ยฉากเลิฟซีเนี่ยเขาเป็นคนบุกก่อนตลอดเลยไม่ยอมปล่อยให้ตัวมาร์คบุกก่อนบ้างเลยเขาบุกก่อนตลอดฉันเลยแบบลูกเรามันแบบว่าใจแตกโอเควันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า Final EP เหมือนพี่แอมจะไปดูด้วยนะ Final EP ไม่ได้เหมือนน่าจะไปถ้าว่างไปแน่นอนนะครับผมก็อาจจะเจอกันใครที่เป็นแฟนช่องแล้วไป Final EP หวังว่าจะได้เจอกันนะครับผมคิดว่าผมไปแต่อาจจะอยู่ไม่จบดูจนจบอาจจะไปดูแค่ช่วงที่เป็นพาร์ทแรกๆที่เขาร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ออกเพราะเดี๋ยวต้องมารีแอคชั่นอยู่แล้วไม่อยากจะแบบว่ารู้ก่อนนะครับผมก็ถ้าใครเจอกับพี่แฮมอาทิตย์หน้าที่สยามพารากอนภาวะไลก็ทักทายกันได้นะครับผมไม่ดุมันเป็นคนที่น่าหงุดหงิดตลอดเวลาเป็นคนที่น่าตึงๆหน่อยเวลาไม่ได้คุยกับใครแต่จริงๆเป็นคนร่าเริงแบบนี้นะครับผมว่ามันไม่ต้องกลัวเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะแบบว่าเพราะที่เวลาเดินผ่านไปรู้สึกทำไมพี่แฮมดูแบบนิ่งๆจริงๆมันเป็นคนหน้าอย่างนั้นมันเป็นคนหน้านิ่งนะฮะโอเคประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย